ฝนตกมาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ใช่ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนเลยด้วยซ้ำยังไม่หยุดตกมีแนวโน้มตกต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืนโอ้ my god ชีวิตมันเป็นยังไงกับพายุเนี่ยโอ้โหวันท้ายๆของการเที่ยวเป็นอย่างนี้อีกแล้วเฮ้ย